จักได้แสดงธรรมีกถาพรรณนาธรรมะอันเป็นคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาและเพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติแก่ท่านสาธุชนผู้ใคร่ในธรรมะปฏิบัติทั้งหลายตามสมควรแก่เวลาด้วยว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เป็นมงคลอย่างยิ่งที่พวกท่านทั้งหลายได้พากันมาประชุมพร้อมเพรียงกันณสถานที่นี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่ให้ความอบรมความสุขความสบายแก่พวกเราดังที่พวกท่านทั้งหลายได้เคยปฏิบัติเป็นประจำมาทุกเดือนนั้นคงจะได้รับความรู้ความฉลาดนำไปประพฤติปฏิบัติธรรมพอเป็นเครื่องบำรุงใจของเราได้ตามสมควรแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกท่านทั้งหลายก็ยังพอใจที่จะทำต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความอุตสาหะพยายามที่จะชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ผุดผ่องจนถึงที่สุดอันนี้เป็นเจตนาของพวกเราท่านทั้งหลายแม้องค์เทศองค์ที่มาให้คำแนะนำก็คงมีจุดมุ่งหมายอันเดียวกันคือต้องการให้ได้รับประโยชน์จากการฟังการปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายได้นึกเสมอหรือตั้งใจฟังตั้งใจจำตั้งใจนำไปประพฤติปฏิบัติจึงจะได้ประโยชน์จากการฟังการปฏิบัติถ้าฟังแล้วก็ทิ้งไปไม่ได้นำไปพินิจพิจารณาหรือไม่ได้นำไปประพฤติปฏิบัติสิ่งที่เราได้ก็ตกไปเพราะงั้นขอให้ท่านทั้งหลายได้ใช้สิทธิ์ของเราได้เต็มที่อย่างทุกวันนี้เรามักจะพูดถึงสิทธิ์หรือมนุษยธรรมกันเป็นจำนวนมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราได้ใช้สิทธิ์ของเราเต็มที่หรือยังพระพุทธเจ้าของเราวางหลักไว้เพื่อให้เราใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่แม้ท่านประกาศธรรมะหมวดใดข้อใดจุดมุ่งหมายก็ให้เราได้พินิจพิจารณาได้ใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่ไม่ว่าธรรมที่เป็นส่วนอกุศลก็ตามท่านก็ให้ระมัดระวังจิตของเราจะให้จิตของเราไปตกอยู่ในหลุมพรางแห่งกิเลสคือที่เป็นอกุศลนั้นเพราะจะทำให้จิตใจของเราเสื่อมสมรรถภาพไปท่านก็หาวิธีป้องกันไว้ส่วนที่เป็นส่วนกุศลพระพุทธเจ้าของเราก็พยายามส่งเสริมหมายถึงว่าความเฉลียวฉลาดพยายามหาอุบายต่างๆให้เกิดปัญญาในอันที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่การปฏิบัติของพวกเราท่านทั้งหลายดังนั้นบัดนี้พวกเราทุกท่านพร้อมแล้วที่จะทำจิตในส่วนนี้คือในส่วนฟังขณะนี้อะไรก็พร้อมอะไรก็ดีทุกอย่างอากาศก็ดีสถานที่ก็ดีและขอให้ทำใจของเราให้ดีด้วยจึงจะได้ประโยชน์จากส่วนนี้วันนี้อาตมาได้ยกหัวข้อขึ้นว่าจิตเตนะนิยติโลโกซึ่งแปลเป็นใจความว่าสัตว์โลกอันจิตย่อมนำไปเพราะฉะนั้นเรามาคำนึงถึงจิตของพวกเราทุกท่านจะไปที่ใดก็อยู่ที่จิตเป็นสำคัญเราจะนำไปในที่ใดจิตของเราเป็นใหญ่เป็นประธานแม้จะมาในที่นี้ก็แม้เราจะคิดจะทำอะไรก็เพราะจิตเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ฉ
ปัญหาสำคัญอยู่ที่ว่าจิตของเราจะนำไปในทางใดบางคนก็นำไปสู่นรกบางคนก็นำไปสู่สวรรค์นิพพานนี่ก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่จะทำให้ไปสู่นรกก็คือธรรมที่เป็นส่วนชั่วนั่นเองคือพูดทำคิดอันใดเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนตัวเองนั่นแหละเป็นธรรมที่ให้ไปสู่นรกทั้งเป็นเราก็เห็นอยู่ทุกวันนี้สถานที่คุมขังต่างๆล้วนแต่เป็นนรกที่เรามองเห็นแต่ถึงขนาดนั้นก็ยังมีคนเข้าไปถูกคุมขังอยู่ในอย่างนั้นที่น่าเป็นห่วงเหลือเกินพวกเราต้องช่วยกันเลี้ยงดูเพราะความประพฤติเพราะจิตที่นำไปผิดทางเราจะแก้ไขกันอย่างไรพวกเราที่มีจิตปัญญาพอจะช่วยก็ช่วยกันเป็นภาระแก่รัฐบาลก็เป็นจำนวนมากต่อเนื่องกันมาเป็นเวลานานแล้วแก้ไม่ตกสักทีอันนี้เป็นเพราะอะไรจึงอยากจะฝากให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแม้พวกเรามีจิตเป็นกุศลก็ตามเราจะนำไปจิตของเราไปสู่แม้แต่การให้ทานรักษาศีลภาวนาก็เป็นหน้าที่ของพวกเรานอกจากนั้นเรายังช่วยสังคมที่พากันทำอยู่ในทุกวันนี้เมื่อได้กระทำการประพฤติปฏิบัติพวกท่านทั้งหลายก็จุดมุ่งหมายก็คือช่วยตัวเองช่วยสังคมเป็นตัวอย่างอย่าไปนึกว่าไม่สำคัญการให้ข้าวให้น้ำแต่ถ้าปีหนึ่งก็มีความสำคัญต่อชีวิตพวกท่านทั้งหลายถ้าได้พิจารณาทานของพวกท่านทั้งหลายก็ยังเป็นประโยชน์แก่สังคมและก็ยังเป็นประโยชน์แก่ตัวเองระลึกขึ้นมาเมื่อไรก็ทำให้มีความสุขกายสุขใจของเราเนี่ยเป็นผู้นำอะไรนำบุญนำกุศลนอกจากให้แก่ตัวเองแล้วยังเฉลี่ยเจียจานกับคนอื่นนี่คือหลักของพระพุทธเจ้าท่านวางไว้ให้เราได้ประพฤติปฏิบัติมาเป็นเวลานานแล้วไม่เคยล้าสมัยมีบางคนบางท่านเท่านั้นเองที่คิดไม่ถึงเท่าไม่ถึงการว่าศาสนาของเราล้าสมัยยังไม่เคยล้าสมัยเราจะดูในจุดใดว่าล้าสมัยหรือทันสมัยอย่างเช่นดินน้ำลมไฟที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศไว้หรือว่าเป็นจริงอยู่อย่างนี้ไม่เคยล้าสมัยไฟที่เคยให้สว่างก็เคยมีความสว่างอยู่นี้เคยมีความร้อนก็เป็นอยู่อย่างนี้ความเย็นความอะไรต่างๆที่พวกเราได้รับจนไม่เคยล้าสมัยทำให้มากเท่าไรไฟสว่างเท่าไรก็ยิ่งได้รับความสว่างมากเท่านั้นอย่างทุกวันนี้ แม้จะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับสังคมของเราก็เป็นเพราะความเข้าใจห้อยเป๋หรือไม่ตรงกันท่านเองท่านเรียกว่าทางทิฏฐิเรียกว่า ความเห็นไม่ตรงกันท่านเองเป็นถ้าเรามีความคิดเห็นตรงกันนำไปสู่จุดเดียวกันเพื่อให้เกิดแก่ประโยชน์แก่สังคมของเราก็จะไม่มีปัญหาเพราะงั้นสิ่งเหล่านี้แหละที่ว่าอาตมาว่ายังเหมือนเดิมอยู่ทุกอย่างธรรมะที่ให้ความอบอุ่นทำให้ความอยู่เย็นเป็นสุขก็เป็นอยู่อย่างนั้นธรรมะที่ให้ความเดือดร้อนไว้ทั้งส่วนอกุศลก็เป็นอยู่อย่างนี้แล้วจะว่าพระพุทธศาสนาล้าสมัยได้อย่างไรจึงอยากจะให้ท่านทั้งหลายโดยพิจารณาที่อาตมายกขึ้นว่าธรรมะช่วยชีวิตเราให้อยู่รอดธรรมะช่วยชีวิตเราให้ปลอดภัยช่วยธรรมะช่วยชีวิตหรือช่วยพัฒนาของเราให้ดีงามหรือให้เจริญลองพิจารณาตามคำย่อๆหน่อยที่ว่าจิตทั้งนั้นที่นำไปที่ใดก็ตามเพราะจิตเป็นเรื่องสำคัญถ้าจิตของเราไม่ดีก็แน่นอนต้องนำไปในทางที่ไม่ดีเพราะงั้นสถานที่ไปของคนและสัตว์ต่างๆนั้นก็ไปตามจิตที่ชอบจิตที่คิดจิต
ที่เห็นว่าเป็นความสุขแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการอบรมถ้านำไปในผิดทางหรือเห็นผิดแม้จะมีความเข้าใจว่าเป็นความสุขความเจริญความสบายแก่ตัวเองแต่บางอย่างมันก็เป็นพิษเป็นภัยต่อชีวิตจิตใจอย่างเช่นคนที่ล่วงละเมิดศีลต่างๆทำให้เกิดความเดือดร้อนล่วงทำต่างๆทำให้รับความเดือดร้อนอย่างนั้นลองพิจารณาอย่างคติบางอย่างที่ธรรมะทำให้เราอยู่รอดจริงหรือไม่ยกตัวอย่างพระวักกะลิที่ครั้งแรกก็ไม่ได้บวชด้วยศรัทธาด้วยความเลื่อมใสแต่บวชด้วยความเห็นพระรูปพระโฉมของพระองค์มันเป็นทิพย์ผ่องใสงดงามอยากจะเฝ้าติดตามเพราะติดแต่รูปในเสียงของพระองค์ก็เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นความสุขแต่อยู่ไปไม่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติพระพุทธเจ้าก็เป็นห่วงท่านอาจจะเล็งเห็นในการประพฤติปฏิบัติของท่านพระวักกะลิก็ได้แต่อยู่ไปข้างหลังก็มีอุบายแต่เห็นว่าพระวักกะลินี้คงจะไม่ได้อะไรจากการประพฤติปฏิบัติเพราะเฝ้าดูแลแต่อัตภาพร่างกายของพระองค์เท่านั้นเองจึงไล่ให้พระวักกะลิจงหลีกไปหมายความว่าอเปหิคำว่าจงหลีกไปตามภาษาบาลีภาษาของเราก็วักกะลิเธอจงหลีกไปจะด้วยเรื่องอะไรด้วยกายอันเน่าอันนี้อย่างตอนนี้พระวักกะลิก็เสียอกเสียใจจะไปโดดเหวตายจะไปโดดเหวตายพิจารณาดูที่ว่าในขณะนั้นพระพุทธเจ้าทรงเล็งเห็นมรรคผลของพระวักกะลิหรือจะเป็นอุบายมาถึงพวกเราก็ได้ใครที่จะฆ่าตัวตายลองพิจารณาดูที่ถ้าได้มีพระพุทธเจ้าหรือแม้จิตสำนึกขึ้นในใจจะไม่ฆ่าตัวตายอย่างนี้จะว่าอย่างไรก็ต้องแน่นอนเพราะธรรมะช่วยของเราให้อยู่รอดในขณะนั้นตามตำนานว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพระวักกะลิในขณะที่ปากเหวโดยซ้ำไปท่านก็พยายามเตือนให้ได้สติเห็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ดีอกดีใจกับตั้งใจมาแนะนำสั่งสอนให้พิจารณากรรมฐานกายคตาสติพิจารณากายไปในกายซึ่งมีสติเป็นไปในกายตั้งใจประพฤติปฏิบัติสำเร็จมรรคผลในเพียงองค์เดียวเนี่ยเป็นตัวอย่างทำให้ชีวิตของท่านอยู่รอดจากความตายจากกระโดดเหวตายทำชีวิตของเราท่านให้ปลอดภัยทำชีวิตของเราทำชีวิตของท่านให้พัฒนาขึ้นเป็นจิตใจที่เป็นพระอรหันต์ในที่สุดเพียงองค์เดียวนอกของนั้นตั้งเยอะแยะแม้พวกเราท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกันในขณะที่มาฟังเทศน์ในขณะที่ประพฤติปฏิบัติธรรมแม้จะคิดชั่วไปต่างๆนานาก็ย่อมมีเป็นธรรมดาแต่เพราะอาศัยธรรมะนี่แหละเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจทำให้พวกเรามีความเจริญก้าวหน้าโดยเฉพาะพวกท่านทั้งหลายที่ได้มาประชุมในสถานที่อย่างนี้ถือว่าเป็นผู้มีความเจริญมาแล้วไม่คิดไปนอกรู้นอกทางในทางการประพฤติปฏิบัติจึงเป็นผู้มีความเจริญเป็นที่รับรองได้ว่าไม่ไปสู่นรกอย่างแน่นอนเพียงเท่านี้เราก็เห็นกันแล้วจะไม่มีความภูมิใจได้อย่างไรในการประพฤติปฏิบัติอย่างต่อเนื่องมาอย่างนี้พวกท่านทั้งหลายที่ได้มาประพฤติปฏิบัติเป็นจำนวนมากอย่างนี้นี่แหละแม้จะยังไม่สำเร็จมรรคผลก็ตามทีแต่เป็นที่รับรองเลยว่าสถานที่นี้เป็นที่เจริญทุกสิ่งทุกอย่างด้านปัญญาก็ตามด้านสถานที่ก็ตามอยู่ในที่ปลอดภัยอยู่ในที่มีความสุขความสบายเนี่ยประเทศชาติบ้านเมืองของเราอยู่รอดปลอดภัยทุกคนท
ถ้าเรามีธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจเราจะทำอย่างไรปัญหาอยู่ตรงนี้คือเราต้องศึกษาเราต้องประพฤติปฏิบัติตามส่วนมากทุกวันนี้คนที่รู้หลักของศาสนาไม่ใช่น้อยแต่ขาดการปฏิบัติที่เอาจริงเอาจังเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอยากให้ย้อนถึงพระพุทธเจ้าของเราท่านเป็นพระบรมครูเป็นตัวอย่างในทุกแง่ทุกมุมเราจะดูพระพุทธเจ้าในแง่ใดก็เป็นตัวอย่างในแง่นั้นท่านนำจิตของท่านไปอย่างไรในเบื้องต้นท่านเป็นกษัตริย์ท่านก็เสด็จออกมาพิเดชกรมคือออกบวชนั่นเองได้เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าทรัพย์สินเงินทองเกียรติอันสูงส่งพระพุทธเจ้าผู้เรานั้นทรงเสียสละเป็นตัวอย่างมาแล้วพวกท่านทั้งหลายทุกวันนี้กันได้ดำเนินตามในรอยพลบาทของพระองค์คือพากันเสียสละทรัพย์สินเงินทองเสียสละเวลาที่มานั่งประพฤติปฏิบัติก็คงมีความมุ่งหมายหรือมีจุดประสงค์เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าแม้จะช้านานสักปานใดก็คงไม่เหลือวิสัยหรือเหลือความพยายามของพวกเราท่านทั้งหลายหากจะมีอุปสรรคขัดข้องบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของการทำความดีเป็นเรื่องธรรมดาของการประพฤติปฏิบัตินั่นพระพุทธเจ้าท่านก็ผ่านพ้นมาแล้วในการให้ในการประพฤติปฏิบัติพระพุทธเจ้าของเราก็เอาจริงเอาจังงั้นอาตมาถึงอยากให้ดูในแง่ในการประพฤติปฏิบัติของพระองค์ท่านปฏิบัติอย่างไรเอาจริงขนาดไหนแม้แต่เอื้อจะเหือดแห้งไปท่านก็ไม่ยอมท้อถอยอดข้าวอดน้ำอดอะไรทุกอย่างรู้จักการประพฤติปฏิบัติบางอย่างก็ยังอุกฤษถึงขนาดนั้นก็ไม่สำเร็จมรรคผลพระองค์ก็พยายามด้วยวิถีทางต่างๆจนมาพิจารณาว่าร่างกายนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งถ้าเราไปทำเกินเหตุเกินผลก็ต้องเราก็เบียดเบียนธรรมเรามาหวนใจมาพิจารณาธรรมที่เป็นส่วนสบายอย่างนั้นพวกเราท่านทั้งหลายขณะนี้ต้องพาให้กันทำให้สบายอย่าให้จิตใจของเราเผลออย่าให้จิตใจของเราวอกแวกให้ตั้งอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอันเป็นทำให้มีความเจริญก้าวหน้าแม้จะกำหนดลมหายใจเข้าออกพุทโธธัมโมสังโฆก็ตามล้วนเป็นแต่อุบายให้เกิดสันติสุขให้เกิดความสุขความสบายทั้งนั้นพระพุทธเจ้าเล็งเห็นประโยชน์อันนี้ที่ท่านได้เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างท่านคงหวนระลึกถึงครั้งหนึ่งที่ท่านได้ขณะนั้นที่ท่านได้นั่งพิจารณาลมหายใจเข้าออกที่พระราชบิดาพระแรกนาฝันนั้นอยู่ใต้ลมว่าที่เราได้ยินได้ทราบกันอย่างนั้นปรากฏว่าจิตของท่านสงบเพราะการพิจารณาลมหายใจปรากฏในขณะนั้นตามตำราว่าล่มไม้ว่าแทนที่เอ็นบ่ายไปตามตะวันแต่ล่มไม้ยังปกคลุมพระองค์ท่านอยู่ตามปกติคือเหมือนเวลาเที่ยงวันนั่นแสดงเห็นว่าอานุภาพแห่งของจิตที่พระองค์อบรมในขณะนั้นแต่ยังไม่ถึงสำเร็จมาออกมาวินิจฉัยคมท่านระลึกถึงครั้งนั้นได้มาปฏิบัติสายกลางหมายถึงมรรคมีองค์8นั่นเองตั้งใจดำเนินพิจารณาไปตามมรรคมีองค์8ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์หรือเป็นพระโพธิสัมมาสัมโพธิญาณในโลกนี้ได้ประกาศศาสนาพงก็ตั้งพระทัยอันแน่วแน่ว่าศาสนายังไม่เจริญในมคธรัฐเมื่อใดก็ยังไม่ปณิพพานนี้แต่นั้นนั่นแสดงให้เห็นว่าแนวการประกาศศาสนาของพระองค์ตั้งใจอันแน่วแน่อย่างนั้นพวกเราท่านทั้งหลายเป็นสัพพุรุษด้วยกันให้พิจารณาถึงพระพุทธเจ้าที่ท่านประกาศศาสนาคิดดูกันแล้วกันสมัยนั้นคณาจารย์ต่างๆมีมากเหลือเกินจะต้องฟันฝ่าอุปสรรค
พบประมรสุมต่างๆยากที่จะประกาศศาสนาพระองค์ก็ไม่ท้อแท้แม้จะมีคณาจารย์ที่นับถือศาสนาต่างๆก็ไม่ท้อถอยทรงยอมประกาศศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองในประเทศอินเดียในพระมคธรัฐในสมัยนั้นเราก็ได้รับสืบทอดมาจากพระพุทธเจ้าพวกเราท่านทั้งหลายในขณะนี้ประเทศของเราเป็นที่ประเทศอันสมควรแก่การให้มรรคให้ผลสมควรแก่การประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งพวกเราจะนิ่งนอนใจไม่ได้แล้ววันเวลาล่วงไปไม่ใช่ล่วงไปแต่เวลาวันคืนเท่านั้นชีวิตของพวกเราก็ล่วงไปด้วยถ้าเราจะมัวเมาประมาทอยู่ไม่นำจิตของเราให้ถูกทางสักทีไหนจะได้พบสันติสุขอันเป็นความสุขที่แท้จริงสักทีเพราะงั้นเราจะต้องรีบเร่งและช่วงนี้ทุกคนผ่านวัยมาขนาดนี้คงจะพบอะไรต่างๆที่ว่าเป็นส่วนเกินของโลกว่าอันนั้นเป็นสุขบ้างอันนี้เป็นสุขบ้างตามความเข้าใจของเรามาตลอดนั้นอาหารที่ว่าเราได้รับประทานได้รับความสุขความสบายก็ประเดี๋ยวประดาวแม้ห้องนอนที่อยู่ที่อาศัยเสื้อผ้าอาภรณ์ของเราก็เปลี่ยนกันอยู่เรื่อยเพราะว่าเป็นความสุขสิ่งเหล่านี้แหละเป็นความสุขที่ไม่จีรังยั่งยืนเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่อย่างนี้ส่วนธรรมของพุทธเจ้านั้นเป็นอยู่อย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้นให้ความสุขให้ความร่มเย็นแก่ทุกๆคนเรามาพิจารณาดูเพียงพรหมวิหาร4ประการอย่างนี้ถ้าเรามีเมตตาต่อกันแล้วมีเมตตาความสงสารซึ่งกันและกันเคยเป็นพิษเป็นภัยแก่ใครบ้างไม่เคยเป็นพิษเป็นภัยแม้แต่ตัวเองคนอื่นก็ได้รับความอยู่เย็นเป็นสุขก็ได้รับความสุขความสบายเพราะคนที่มีเมตตาคนที่มีความช่วยเหลือคิดจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันที่เรียกว่ากรุณาไม่เคยได้รับความเดือดร้อนมีแต่ความสุขความสบายให้ความอยู่เย็นเป็นสุขซึ่งกันและกันแต่จริงอยู่บางเหตุบางประการที่บางคนไม่เข้าใจอาจจะมีความต่อต้านคิดจะช่วยเหลือก็ยังมีคนทำลายร่างกายก็มีอันนั้นก็เป็นเรื่องเพราะคนไม่มีเมตตาเราจะมองแง่นั้นแต่เราอยู่สังคมโลกก็เป็นธรรมนาอีกแต่ทั้งนั้นก็ยังมีคนให้ความสนับสนุนไม่เสียหายเพราะความเป็นผู้มีความเมตตามีกรุณาแล้วจิตของเราถ้ามีเราคอยยินดีในคนอื่นทำคุณงามความดีเพียงพรหมวิหาร4นี้เราก็เห็นได้แล้วว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าของเรานั้นเราสามารถจะประพฤติปฏิบัติให้จะมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตของเราอย่างสบายไม่ต้องสงสัยว่าธรรมพระพุทธเจ้าเคยประกาศไปแล้วเป็นอย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีความเสื่อมสลายเรามักจะได้ยินได้ฟังว่าสมัยทุกวันนี้ศาสนาของเราเสื่อมไปแล้วความจริงศาสนาไม่เคยเสื่อมเป็นแต่จิตใจของคนเราตนเองเสื่อมจากศาสนาเราจะพูดอย่างนั้นจึงจะชัดเจนเราพิจารณาโดยที่ว่าสิ่งต่างๆที่เรามักจะยังเห็นคนที่มีความประพฤติผิดในทางธรรมหรือว่าตลอดถึงพระเจ้าพระสงฆ์ไม่ตั้งอยู่ในธรรมก็ถือว่าศาสนาเสื่อมความจริงจิตต้องคนเราเสื่อมจากศาสนาเสื่อมจากคำสอนเพราะงั้นไม่นำพาในการประพฤติปฏิบัติจึงเหตุการณ์ต่างๆที่เลวร้ายก็เกิดขึ้นเพราะจิตใจเสื่อมจิตใจไม่นำพาไปในทางที่ดีทางที่ถูกนั่นเองดังนั้นเราควรรงต่อต้านต่อสู้ให้ถูกทางเสียทีถ้าจิตใจของเราถูกตามมรรคตามผลเมื่อไรอาตมาก็เชื่อแน่เหลือเกินว่าสังคมของเรานี้จะมีความอยู่เย็นเป็นสุขไม่ต้องเดือดร้อนอย่างเช่นท่านยกธรรมในสัพพุริสธรรม7ประการที่เราได้ยินได้ฟังกันคงจะได้ฟังจากครูบาอาจารย์ตมาจาก
กล่าวว่าเจ็ดต่อคือรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้ชุมชนและรู้จักบุคคลว่าคนไหนคนดีคนชั่วถ้าเรามีความรู้ทั้งเจ็ดรอนี้ลองพิจารณาดูที่ว่ารู้เหตุทำทั้งหลายทั้งมาเกิดแต่เหตุแม้พวกท่านเอาง่ายๆกันอันนี้มาขณะนี้ก็เพราะเกิดจากเหตุอยากจากฟังธรรมอยากปฏิบัติธรรมนี่ก็เป็นเหตุเป็นเหตุที่เราถ้าได้ฟังแล้วเป็นเหตุดีเรานำไปประพฤติปฏิบัติก็เป็นผลสืบเนื่องเลยคือเป็นผลรู้จักผลถ้าเรารู้จักเหตุนี้เป็นเหตุแห่งชั่วความชั่วเหตุนี้เป็นเหตุแห่งความดีเราเกิดจากความรู้ไม่ใช่เลยถ้าเรารู้แล้วชั่วเราไม่ต้องการเราก็ไม่ต้องไปประพฤติไปปฏิบัติไม่ไปทำอย่างนั้นความชั่วก็ไม่เกิดอยู่กับจิตใจของเราก็เกิดอยู่แต่สิ่งที่ดีๆเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรารู้นั่นเองพอเราได้รู้แล้วอย่างนี้ใครแล้วจะชอบแต่ว่าคนที่ยังมีกิเลสเป็นเรื่องธรรมดาแม้สิ่งนี้เป็นเหตุแห่งความชั่วนะก็ยังไปทำเหตุนี้นะเป็นเหตุแห่งความดีก็ไม่พยายามประพฤติปฏิบัติตามแล้วก็จะได้รับประโยชน์อย่างไรไปทำเป็นเหตุแห่งความชั่วเมื่อพระพุทธเจ้าท่านสอนท่านก็สอนทั้งเหตุที่ดีเหตุที่ไม่ดีควบคู่กันไปเพื่อให้เราระมัดระวังในเหตุที่ไม่ดีเสียตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมในส่วนที่ดีนี่เราสำคัญอย่างยิ่งถ้าเราท่านทั้งหลายได้รู้จักเหตุอย่างนี้แล้วพยายามตั้งใจก็จะเป็นไปเพื่อความเจริญนำจิตของเราไปสู่จุดหมายปลายทางคือจุดประสงค์ที่ในที่สุดคือพระนิพพานนั้นเป็นที่สุดจิตของเราถ้าตกอยู่ในภาวะแห่งความทุกข์จุดทุกข์ปัจจุบันนี้เพราะอะไรเป็นเหตุเราก็ต้องมีเหตุกันเพราะงั้นรู้จักตนในคำว่ารู้จักตนขณะนี้เราเป็นอะไรนี่ก็สำคัญอย่างยิ่งเราเป็นพระเป็นเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นข้าราชการตลอดถึงเป็นสามีภรรยาซึ่งกันและกันถ้าเรารู้จักหน้าที่ของเราตั้งใจประพฤติปฏิบัติเป็นสามีภรรยาก็ไม่ล่วงเกินซึ่งกันและกันในทางที่เสียไม่นอกใจซึ่งกันและกันสังคมนี้ขอลองพิจารณาหรือจ้อมเป็นไปเพื่อความเจริญเราต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันนี่คือธรรมพระพุทธเจ้าท่านวางไว้ ถ้าเรารู้จักตนอย่างนี้รู้ว่าเราเป็นอย่างนี้ทุกคนอาจจะเป็นได้หลายๆอย่างเป็นทั้งพี่ทั้งน้องเป็นทั้งพี่ป้าน้าอาเป็นทั้งอะไรเลยเป็นพ่อเป็นแม่คนเป็นครูบาอาจารย์คนถ้าเรารู้จักเป็นเรารู้จักวางตัวของเราให้เป็นเหมาะสมกับสิ่งที่เราเป็นก็ย่อมเป็นไปเพื่อความสุขความสบายด้วยกันทุกคนเป็นพ่อแม่มีความเมตตาต่อลูกหลานเป็นลูกหลานก็เคารพเชื่อฟังต่อมารดาบิดาครูบาอาจารย์ลองพิจารณาถ้าเรารู้จักว่าเราเป็นอย่างนั้นจะมาเชื่อเนี่ยเลยเกินว่าสังคมนี้จะอยู่กันอย่างมีความสุขความเจริญจิตใจของทุกคนถ้านำไปในทางที่ดีสมกับที่ว่าจิตเตนะนิจจิโลโกนั้นก็แน่นอนเหลือเกินว่าจิตทุกดวงถ้าเรามุ่งสู่เป็นความเป็นผู้รู้ถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงเทพมหานครถ้าจิตของเราทุกดวงมุ่งสู่พุทโธคือผู้รู้ก็จะเป็นไปเพื่อความเจริญเป็นไปเพื่อถึงทางจุดหมายปลายทางที่เราตั้งเป้าเอาไว้ให้รู้จักการขณะนี้การอะไรการเป็นที่การฟังธรรมเป็นที่การเป็นที่ประพฤติปฏิบัติธรรมเราพากันมุ่งหน้ามาทำนี่ถือว่ารู้จักการเวลาอย่างนี้เราตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมแม้ออกจากนี้ไปแล้วตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของพวกท่านทั้งหลายเป็นข้าราชการตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีเรารับผิดชอบในหน้าที่ของเรา
นั่นคือรู้จักการรู้จักประมาณถ้าเราตั้งใจว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นรู้จักประมาณในความรู้ในความสามารถของตัวเองคือต้องรู้จักกำลังกายของเราทำให้อย่างถูกต้องนี่เรารู้จักประมาณเพียงหัวข้อย่อๆนี้พวกท่านทั้งหลายคงคิดได้แล้วว่าการทำงานของท่านแต่ละท่านแต่ละคนนั้นต้องอยู่ที่อาศัยที่จิตเป็นเรื่องสำคัญจิตจะต้องนำไปสู่จุดนั้นจึงจะเป็นไปเพื่อคนคุณงามความดีทำให้ถูกต้องตามแบบตามแผนแล้วจิตของเราก็จะเป็นที่จิตพัฒนาเป็นจิตที่เจริญที่เรารู้จักการรู้จักประมาณอย่างนี้เนี่ยคือว่าเราเป็นสัพพุรุษแล้วทีนี้รู้จักชุมชนรู้จักบุคคลชุมชนแต่ละชุมชนนี่เราเข้าไปแล้วเราจะทำอย่างไรเราจะพูดอย่างไรให้เราต้องรู้ในชุมชนนั้นๆการที่วางตัววางตนให้เหมาะแก่ฐานะของตัวเองชื่อว่าเรารู้จักชุมชนเราพูดอย่างไรทำอย่างไรจึงจะไม่เป็นเราพูดอย่างไรทำอย่างไรจึงจะไม่เป็นไปเพื่อความนินทาว่าร้ายของคนอื่นทำอย่างไรจึงจะเป็นไปเพื่อจะความเจริญเมื่อท่านทั้งหลายได้พิจารณาการปฏิบัติอย่างนี้อย่างต่อเนื่องกันก็จะเป็นการนำคนดีเราประพฤติปฏิบัติคบค้าสมาคมจึงเป็นการนำจิตของเราหาอย่างถูกต้องอย่างมีคุณภาพจิตของเรานี้มีอานุภาพที่อาตมากล่าวในเบื้องต้นว่าเรามีสิทธิเสรีในการพูดในการทำในการนับถือศาสนาเราจะประทำอย่างไรเป็นไปเพื่อความเจริญอย่างนั้นในหัวข้อที่อาตมายกขึ้นว่าจิตเตนะนิยติโรโกนั้นสิ่งที่ประกอบคือ7 รอที่ว่านี้รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้บุคคลและรู้ชุมชนนั้นๆนี่ถ้าเรารู้อย่าง7 ประการนี้จิตของเราเป็นสัพพุรุษคือผู้ที่ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจแล้วจะเป็นผู้ที่มีความเจริญทำสังคมนี้ให้มีความเจริญก้าวหน้าคำว่าความเจริญพวกเราท่านทั้งหลายคงจะรู้เข้าใจกันอยู่แล้วว่าความเจริญในด้านไหนบ้างถ้าเรามีจิตเป็นกุศลจิตต้องมีความฉลาดทำสิ่งใดเป็นไปเพื่อความถูกต้องพูดสิ่งใดเป็นไปเพื่อความสร้างสรรค์สมานสามัคคีซึ่งกันและกันคิดอย่างใดเป็นไปเพื่อความเมตตาหรือพูดง่ายๆถ้าเราทำอะไรประกอบด้วยเมตตาพูดอะไรประกอบด้วยเมตตาคิดสิ่งใดประกอบด้วยเมตตาจิตของเรานั้นชื่อว่าจิตได้พัฒนาแล้วจึงจะมีความปรารถนาอย่างนั้นถ้าจิตของเราขาดพัฒนาทำอะไรก็ดุดันนะทำให้คนอื่นเดือดร้อนพูดอะไรก็มีความกระทบกระเทือนทำให้เกิดความเสียหายทำให้คนอื่นเจ็บใจเราต้องสำรวมระมัดระวังวาจาและคำพูดของเราก่อนจะออกจากปากของเราจะไปเข้าหูคนอื่นนั้นต้องระวังต้องสำรวมจะใช้วาจาของเราไปเข้าหูของคนอื่นให้คนอื่นต้องรับความเดือดร้อนเพราะคำพูดของเราจะเป็นเหตุนำจิตของเราไปในทางที่ผิดการรักษาจิตของเราจะต้องมีหลักพิจารณาอยู่เสมอว่า ดีหรือไม่ถูกต้องหรือไม่มีประโยชน์หรือไม่บางอย่างถ้าดีมีประโยชน์และถูกต้องจิตของเราก็ย่อมเป็นไปเพื่อความก้าวหน้าเป็นไปเพื่อความเจริญเป็นไปเพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
แต่ถ้าจิตของเราหรือว่าทำสิ่งใดไม่ดีไม่ถูกต้องไม่มีประโยชน์ทำไปเท่าไหร่ก็มีแต่เสียก็ต้องพากันระมัดระวังโดยเฉพาะนักปฏิบัติของเรานั้นต้องสำรวมทุกขณะจิตการปฏิบัติเราไม่ได้หมายความว่าเราจะนั่งหลับตาอยู่เฉยๆหรือนั่งอยู่กับที่ดังที่เราเคยได้ยินได้ฟังหรือว่านั่งเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายเท่านั้นอันนั้นเป็นกิริยาอาการอีกอันหนึ่งที่จำเพาะเท่านั้นเองการยืนเดินนั่งนอนทุกอย่างถ้าเราทำให้ถูกต้องเป็นการปฏิบัติศาสนาทั้งนั้นเป็นการรักษาธรรมทั้งนั้นการที่เรามักจะพูดเสมอว่าประเทศนั้นเป็นประเทศที่สมควรประเทศนี้เป็นประเทศที่ไม่สมควรอะไรเหล่านี้ความจริงถ้าเราน้อมมาลึกๆแล้วอัตภาพร่างกายของเรานี้ก็เป็นปฏิรูปประเทศคือเป็นประเทศอันสมควรอะไรสมควรแก่การให้ทานสมควรแก่การรักษาศีลสมควรแก่การเจริญภาวนาถ้าจิตของเรานำได้ถูกต้องตามหลักธรรมสมควรอยู่ตรงนี้ดังนั้นคนจะพ้นทุกข์พ้นจากทุกข์มีความสุขความสบายก็เพราะอัตภาพร่างกายหรือประเทศอันสมควรนี้เพราะงั้นคนที่มีพร้อมอยู่ทุกอย่างตาหูจมูกลิ้นกายใจพร้อมทุกอย่างถือว่าเป็นบุคคลที่สมบูรณ์หรือถ้าเป็นสมบัติก็สมบัติอย่างประเสริฐแล้วงั้นมนุษย์สมบัตินี้จึงเป็นสมบัติกลางเราจะใช้ในทางใดจะนำจิตของเราไปในทางใดก็อยู่ที่มนุษย์สมบัติเองการประกาศศาสนาของพระองค์ท่านประกาศเป็นเวลานาน45 พรรษา45 พรรษานั้นท่านตรัสอะไรท่านก็ตรัสให้รักษากายรักษาวาจารักษาใจของพวกเราเองเพราะงั้นร่างกายของเรานี้จึงเป็นปฏิรูปประเทศเป็นประเทศอันสมควรแก่มรรคแก่ผลดังกล่าวแล้วเพราะงั้นจึงอยากแก่ท่านทั้งหลายผู้มีสมบัติอันล้ำค่านี้ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดโดยมากคนเราที่ไม่เฉพาะที่มาที่นี่นะที่ทำผิดจากทำวินัยต่างๆเป็นเหตุให้รับความเดือดร้อนนั้นนั่นแหละคือคนใช้สมบัติไม่เป็นมีสมบัติแล้วใช้ไม่เป็นอันตรายต่างๆทำให้เสียหายแก่ตัวเองสมบัติไม่ได้ใช้เหมือนบางคนมีสมบัติภายนอกมีสุขเจ้าของเงินทองมากใช้ไม่ถูกทางเป็นหนี้เป็นสินทำอะไรเกินตัวพอดีไม่รู้จักการจักประมาณดังกล่าวแล้วทำให้เสียหายในจุดนั้นเพราะงั้นจิตของคนเรานั้นก็ย่อมตกไปด้วยเสียไปด้วยเพราะเราใช้สมบัตินั้นไม่เป็นโดยเฉพาะอัตภาพร่างกายหรือมนุษย์สมบัตินี้ที่ว่าเป็นสมบัติกลางนี่ยิ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งเป็นปุถุชนอริยชนหรือว่าเป็นบุคคลที่สูงสุดในที่สุดก็เพราะมนุษย์สมบัติเองเพราะงั้นเราจะนำจิตของเราไปถูกทางหรือไม่จึงอยู่ที่การฟังการคิดการพิจารณาอย่างถูกต้องตามหลักธรรมความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าวางไว้เราได้รับมรดกธรรมอันล้ำค่าที่มีมาเป็นเวลาช้านานแล้วเราพยายามรณรงค์รักษากันไว้เถอะเราจะเป็นผู้หนึ่งในจำนวนนั้นที่เราประกาศศาสนาคนที่ประกาศศาสนาไม่ได้หมายความว่าจะออกประกาศวิทยุทั้งนั้นไม่แม้พวกท่านทั้งหลายนั่นแหละเชื่อแน่เลยกันว่าขณะนี้กำลังเป็นผู้มีความสำคัญเป็นผู้มีบทบาทในการประกาศศาสนาอย่างยิ่งขอสำคัญว่าให้พวกท่านทั้งหลายทำกายของพวกท่านให้ถูกต้องคือไม่เบียดเบียนคนอื่นนั่นเองไม่ฆ่า
ไม่ลักไม่ประพฤติผิดรักษากายของพวกท่านทั้งหลายนี่แหละคือการประกาศศาสนาการที่พวกท่านทั้งหลายไม่ล่วงเกินศีลหรือตั้งอยู่ในมรรคสัมมาวาจาพูดแต่ความจริงไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อเลวไหลเป็นการประกาศศาสนาไปในตัวการทุกคิดสิ่งใดไม่คิดโลภอยากคนอื่นของคนอื่นพิจารณาดูก็แล้วกันไม่ว่าพวกเราท่านทั้งหลายใครคิดจะโลภเอาสิ่งของคนอื่นโดยไม่ชอบทำแล้วเป็นการผิดธรรมดังนั้นแต่ถ้าตรงกันข้ามถ้าเราพิจารณาประกาศธรรมอันนี้ด้วยการไม่โลภอยากได้ของคนอื่นไม่พยาบาทไม่ปองร้ายคนอื่นเห็นชอบตามธรรมนองของธรรมท่านจะไปอยู่ที่ใดแม้เดินอยู่ถนนหนทางก็ตามเป็นการประกาศศาสนาด้วยกันทั้งนั้นท่านทั้งหลายคงจะนึกถึงว่าจะชีวัตลิที่พระสัชชิเถระที่ไปประกาศศาสนาในครั้งแรกที่พระองค์ทรงไปประกาศที่พระสารีบุตรเข้ามาเป็นทายาทในทางพระพุทธศาสนาท่านก็เพียงจะเดินเท่านั้นเองเดินให้เห็นก็เกิดความเลื่อมใสเกิดความศรัทธาโดยเดียวอาจจะชี้ท่านเพียงเดินแต่พวกท่านทั้งหลายมีความสำคัญพระสารีบุตรซึ่งเป็นนอกศาสนาแท้ๆเห็นแล้วเกิดความเลื่อมใสยอมตนมาบวชในพุทธศาสนาพาไปเฝ้าพระพุทธเจ้าจนเป็นสาวกที่เราเห็นในพระประธานทุกแห่งจะมีคำว่าพระโมคคัลลาสารีบุตรอยู่เสมอนั่นแหละคือในเบื้องต้นเราเห็นเลยมาจากท่านเห็นพระอัสสชิเดินเพียงบิณฑบาตเท่านั้นเองก็ไปถามว่าเห็นกิริยาอาการอย่างเรียบร้อยเกิดความเลื่อมใสสัญญาสนทนาปราศัยท่านก็เพียงว่าไม่ใช่เวลาจะแสดงธรรมท่านก็ถ่อมตัวพระสัชชิแต่พอทนความรบเร้าของสารีบุตรไม่ได้ท่านก็บอกว่าทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุจะดับไปก็เพราะเหตุเพียงแค่นั้นแหละเกิดความสำนึกทันทียอมตนไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ใดเรียนพระอัสสชิแล้วก็มาบวชในพุทธศาสนานั่นแสดงเห็นว่าการเดินเฉยๆก็ยังมีประโยชน์ก็คำที่ว่าอาตมาว่าให้รู้จักเหตุทำทั้งหลายเกิดจากเหตุนี่มีความสำคัญขนาดไหนก็เหตุเป็นเหตุเมื่อท่านทั้งเพียงได้ยินอย่างนั้นเท่านั้นท่านได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติน้อมใจไปเฝ้าพระพุทธเจ้าบวชในพุทธศาสนามีความสำคัญให้เราได้ยินได้ฟังมาจนทุกวันนี้เพราะเพียงกิริยาที่เดินเท่านั้นนอกจากนั้นยังมีตัวอย่างหลายอย่างที่พอจะยกมาให้เป็นตัวอย่างพระ องคุลิมานโจรที่ว่าที่ตมาเกิดมาครั้งต้นว่าช่วยชีวิตให้อยู่รอดขณะนั้นท่านกำลังขอภัยบ้านละหันกำลังอยากจะได้วิชาอันสูงสุดที่อาจารย์แนะนำในคบคนที่ไม่ถูกทางถ้าใครเอานิ้วมือคนมาได้จำนวนเท่านั้นจะบอกวิชาอีกวิชานั้นเป็นวิชาวิเศษเพียงเท่านั้นความหลงความอยากได้ความเข้าใจผิดก็บาละหัมทันทีไปหาฆ่าคนเป็นจำนวนมากแต่พระพุทธเจ้าเล็งเห็นความสำคัญกับพระเสด็จโปรดได้มาบวชในพระศาสนาถอนใจตัวเองจากความชั่วเกิดจากความฆ่าคนที่มีสติปัญญาตอนขณะที่ไล่พระพุทธเจ้าไม่ทันจะฆ่าพระพุทธเจ้าเหลืออีกนิ้วเดียวจะได้ครบจำนวนพันเพราะเพียงพระพุทธเจ้าบอกให้พระพุทธเจ้าจุดธรรมะจุดก่อนพระพุทธเจ้าก็ตัดเพียงย่อๆข้าพเจ้าจุดแล้ว
ท่านเองแต่ท่านยังไม่หยุดพวกเราหยุดหรือยังหยุดอิจฉาพยาบาทกันหรือยังหยุดโลภหยุดหลงหรือยังถ้าพวกเราหยุดโลภหยุดหลงเท่าว่ากับพวกเราพบพระพุทธเจ้าแล้วขณะนี้ไม่ต้องสงสัยเพราะงั้นอาตมาได้ว่าทำมาโดยย่อนี้ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะนำไปประพฤติปฏิบัติพบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีความสุขเกษมสำราญในทางพระพุทธศาสนาแสดงธรรมมาว่าโดยหัวข้อว่าจิตเตนะนิยติโรโกสัตว์โลกอันจิตน้อมนำไปก็หวังว่าพอสมควรแก่เวลานังน่าแสดงมาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ท่านหลวงพ่อครับเมื่อกี้ผมกราบเรียนหลวงพ่อเรื่องห้องน้ำผมภายในต้องประกาศบอกบุญเรื่อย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 